ขณะนี้นะคะก็คือเวลาตี 5:48 นาทีนะคะ คือแบบท้องฟ้าคือสว่างเหมือน7 โมงเช้าเลยนะตอนนี้คือไม่ดูเหมือนเป็นตี 5เลยนะคะสว่างมากคือแล้ววันนี้นะคะเราก็กำลังจะไปเที่ยวทะเลค่ะที่ตราดนั่นเองค่ะเราจะไปเกาะหวายนะคะเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะโอเคกันนะคะแล้วตอนนี้นะแล้วก็มารอขึ้นเรือนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านอาหารเราจะไปเกาะหวายค่ะอยู่จังหวัดตราดแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศตอนขึ้นเรือให้ดูสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะรอขึ้นเรือนะคะใกล้จะได้ขึ้นเรือแล้วไปติดตามบรรยากาศกันไปชมบรรยากาศ
ตอนนี้ก็อยู่ตรงชายหาดนะคะภาพบรรยากาศชายหาดของเราก็คือแบบไม่ต้องไปไหนเลยเพราะว่าหน้าหาดของเราเนี่ยมีปะการังอยู่แล้วนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูห้องที่เราอยู่นะไปดูห้องกันว่าห้องเป็นยังไงก็คือแบบก็ไม่ได้หรูมากหรอกนะเพราะว่ามันเป็นแบบธรรมชาติเนาะแล้วก็เป็นการฝึกตัวเองด้วยแหละเพราะว่าปีนี้ก็อยู่ม.3แล้วก็จะได้ไปเข้าค่ายแล้วด้วยแล้วคือมันก็ไม่ใช่สบายเหมือนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักของเรานะคะห้องพักเราก็อยู่เบอร์7นะคะเกาะหวายพาราไดซ์นะคะนี่นะคะก็คือตัวห้องพักของเราก็คือจะเป็นบ้านจะเป็นไม้นะไม้หมดเลยซึ่งก็เขาก็จะปล่อยไฟให้ใช้ไฟ 5-6 ชั่วโมงนะคะก็เขาก็จะตัดไฟตอน 4 ทุ่มนะคะถ้าอยากมาก็มาได้นะคะสวยดีค่ะแล้วก็สงบด้วยค่ะแต่ห้องพักก็อาจจะไม่ได้หรูหราอะไรมากนะคะเพราะคืนละ500ค่ะแล้วก็สามารถอาบน้ำได้วันละ1 ครั้งเท่านั้นนะคะนี้เราก็มากินข้าว